ครับวันนี้นะครับเรามาดูกระเบื้องนะครับหลายสไตล์นะฮะมีให้เลือกทั้งแบบลายแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นลายเรียบๆอย่างนี้นะครับผมนะอันนี้เป็นขนาด12นิ้วนะครับเป็นกระเบื้องพื้นนะครับผมอันนี้เป็นกระเบื้องพื้นราคาประหยัดครับกล่องหนึ่งก็ตกอยู่อย่างนี้พิเศษนะครับ135 บาทนะมีหลายราคาลองมาเลือกดูเลือกชมกันก่อนได้นะครับอันนี้เป็นกระเบื้องขนาด12นิ้วนะครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องผนังนะครับผนังห้องน้ำที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับมีหลายลายนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทนะครับตำบลตะปอนนะถ้าวิ่งจากสุขุมวิทจากตากออกมานี่ก็จะขาเข้าจันทร์นี่ก็จะเห็นอยู่ริมทางหลังคาเหลืองๆใหญ่ๆนะครับเลือกมาเลือกดูได้ครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องผนังครับผนังใหญ่เลยนะมีหลายลายนะครับผมเป็นกระเบื้องนำเข้าทั้งสิ้นนะครับของเราเป็นกระเบื้องเกรด A นะครับนี่จะเป็นทางด้านแกรนิตนะหรือว่าจะเป็นพวกสีเราก็จะมีนะครับสีคาบ้าทั้งสีรองพื้นมาเลือกดูได้นะครับราคาประหยัดนะหรือจะเป็นพวกช่องลมนะเรามีหลายรายการให้เลือกนะครับนะราคาเนี่ยตามภาพเลยนะครับตรงนี้นะครับทางด้านบล็อกแก้วนะครับท่านที่ชอบแต่งสไตล์สวยๆงามนะครับเลือกดูได้บล็อกแก้วหรือว่าจะเป็นพวกชักโครกมีหลายอย่างเลยนะครับภายในร้านนะไม่เฉพาะกระเบื้องอย่างเดียวเรามีของตกแต่งบ้านครบวงจรนะครับมาเลือกชมเลือกดูกันก่อนนะครับผมเจ้าของร้านนะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับบริการเป็นกันเองนะครับที่ร้านจัดรุ่งเรืองดูรีวิวไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นพวกชุดเพลนะครับผมต้องการจะออกแบบมาปรึกษาทางร้านได้นะครับเรายินดีออกแบบห้องน้ำออกแบบกระเบื้องนะครับวางโครงการหลายอย่างให้นะครับเลือกชมกันได้มากันได้นะครับผมสินค้าราคาประหยัดนะครับมีรถส่งบริการฟรีนะครับผมของใช้ไม่หมดนะฮะมาคืนทางร้านยินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่ซื้อไปนะครับราคาเดิมนะครับขอบคุณครับ